ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่การเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้ครับวันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องที่เชื่อแต่ว่าทุกครอบครัวน่าจะคุ้นเคยกันเป็นอย่างดีนั่นก็คือวิธีเอาชีวิตรอดจากพายุอารมณ์และความวุ่นวายภายในบ้านครับลองนึกภาพตามดูสนุกๆนะครับบางทีเนี่ยคนที่ร้องไห้โวยวายหรือสติแตกเบอร์ใหญ่ที่สุดในบ้านเนี่ยอาจจะไม่ใช่เด็กๆก็ได้นะครับแต่เป็นผู้ใหญ่ตัวโตๆอย่างพวกเรานี่แหละที่สติหลุดไปก่อนใครเพื่อนเลยเอาละครับวันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันดูซิว่าเราจะหยุดไอ้วงจรความวุ่นวายนี้แล้วเปลี่ยนพายุลูกโตให้กลายเป็นความสงบได้ยังไงบ้างไปเริ่มกันเลยครับซึ่งเรื่องนี้มันนำมาสู่คำถามที่แอบตลกร้ายนิดนึงนะครับเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมผู้ใหญ่ถึงต้องตะโกนสุดเสียงเพื่อสอนให้เด็กๆเงียบลองคิดดูดีๆนะครับเรากำลังเกรี้ยวกราดโวยวายเพื่อสอนให้เด็กๆรู้จักควบคุมอารมณ์ฟังดูย้อนแย้งสุดๆไปเลยใช่ไหมครับมันเหมือนเอากำลังเต้นแรงเต้นกาเพื่อสอนให้คนอื่นนั่งสมาธิยังไงอย่างนั้นเลยแต่ก่อนที่เราจะขำกับความย้อนแย้งนี้ข้อมูลจากแหล่งอ้างอิงของเราชี้ให้ถึงความจริงที่น่าตกใจแล้วก็ซีเรียสมากเบื้องหลังพฤติกรรมนี้ครับความจริงก็คือไอ้วงจรของการตะคอกบ่นแล้วก็ด่าทอเสียงดังๆเนี่ยมันไม่ได้ช่วยแก้ปัญหาอะไรครับเปล่าเลยมันกลับไปโหมกระพือพายุอารมณ์ให้รุนแรงหนักกว่าเดิมไปอีกข้อมูลเขาระบุชัดเจนเลยนะครับว่าการที่เราตอบสนองด้วยความเกรี้ยวกราดหรือส่งเสียงดังลั่นบ้านมันคือการสอนให้เด็กๆกลายเป็นคนแข็งกร้าวครับพวกเขาจะเรียนรู้ไปแบบอัตโนมัติเลยว่าการใช้อารมณ์ดิบๆหรือความรุนแรงนี่แหละคือเครื่องมือในการแก้ปัญหาเวลาที่ไม่พอใจพูดง่ายๆก็คือเรากำลังสร้างนักสู้ตัวจิ๋วที่พร้อมจะเปิดศึกปะทะอารมณ์กับเราอยู่ตลอดเวลาเลยล่ะครับทีนี้ลองมาดูภาพเปรียบเทียบให้ชัดขึ้นอีกนิดครับแหล่งข้อมูลของเรายกตัวอย่างไว้ดีมากเขาเปรียบเทียบระหว่างผู้ใหญ่ที่ชอบใช้อารมณ์ตะคอกเสียงดังกับพี่ที่คอยดูแลน้องด้วยความอดทนและอ่อนโยนเชื่อไหมครับว่าผลลัพธ์ที่ได้เนี่ยต่างกันราวฟ้ากับเหวเลยเด็กๆจะมีพฤติกรรมที่ดีขึ้นแล้วก็สงบลงอย่างเห็นได้ชัดเลยครับเวลาที่พวกเขาได้รับการดูแลจากพี่ที่ให้ความรักและสื่อสารอย่างนุ่มนวลสิ่งนี้มันพิสูจน์ให้เห็นเลยนะครับว่าความอ่อนโยนเนี่ยมีพลังในการเปลี่ยนพฤติกรรมได้มากกว่าความก้าวร้าวแบบเทียบกันไม่ติดเลยครับและเรื่องนั้นก็นำเรามาสู่คอนเซปต์ที่สำคัญมากๆครับนั่นก็คือสิ่งที่เรียกว่าปรากฏอาการกระจกเงาหรือ the mirror effect นั่นเองครับเด็กๆเนี่ยเขาเหมือนสปอนจ์หรือฟองน้ำแล้วก็เหมือนกระจกเงาเลยครับพวกเขาจะคอยซึมซับและเลียนแบบทั้งวิธีที่เราสื่อสารและปฏิกิริยาทางอารมณ์ของผู้ใหญ่รอบตัวไปแบบไม่รู้ตัวเลยเพราะฉะนั้นคีย์เวิร์ดสำคัญของเรื่องนี้ก็คือถ้าเราอยากให้เด็กๆปรับพฤติกรรมหรืออยากให้เขาสงบลงผู้ใหญ่แบบเรานี่แหละครับต้องเริ่มจากการคุมอารมณ์ตัวเองให้ได้ก่อนเป็นอันดับแรกเราจะไปคาดหวังภาพสะท้อนในกระจกที่ยิ้มแย้มแจ่มใสได้ยังไงในเมื่อคนเป็นต้นแบบที่ยืนอยู่หน้ากระจกยังขมวดคิ้วแล้วก็เกรี้ยวกราดอยู่จริงไหมครับเอาละครับเข้าสู่ส่วนที่1คู่มือการลดความขัดแย้งเพื่อสร้างความสงบในบ้านกันครับพอเราเข้าใจทฤษฎีกันไปแล้วตอนนี้เรามาดูวิธีเอาไปใช้จริงกันดีกว่าครับเริ่มจากเบสิกเลยนะครับคือการปรับน้ำเสียงให้ดูอ่อนโยนขึ้นลองใช้คำว่าครับหรือค้าให้ติดปากคือสร้างบรรยากาศที่นุ่มนวลข้อต่อมาสำคัญนะครับอย่าเมินเฉยเวลาที่เด็กๆเรียกหาครับการที่เรารีบตอบรับและให้ความสนใจจะช่วยให้เขาไม่รู้สึกโดดเดี่ยวเพราะข้อมูลบอกไว้เลยว่ายิ่งเด็กถูกเมินเขาก็จะยิ่งเรียกร้องความสนใจด้วยวิธีที่รุนแรงและเอาแต่ใจมากขึ้นครับกฎเหล็กอีกข้อเลยก็คือห้ามบ่นหรือตะคอกใส่คนอื่นต่อหน้าเด็กๆเด็ดขาดเพราะอย่างที่บอกไปพวกเขาจะก๊อปปี้พฤติกรรมนั้นทันทีและสุดท้ายเป้าหมายใหญ่ของเราคือการโฟกัสไปที่การสร้างบรรยากาศในบ้านให้สงบสุขครับเพื่อให้เห็นภาพชัดๆว่าจะเอาไปใช้ยังไงลองนึกถึงสถานการณ์สุดคลาสสิกดูนะครับสมมุติว่ามีอุบัติเหตุเล็กๆอย่างเด็กทำน้ำหกหรือทำของหล่นแทนที่เราจะปรี๊แตกแล้วเทศนายืดยาวแหล่งข้อมูลเขาแนะนำ3สเต็ปง่ายๆแบบนี้ครับขั้นตอนที่1แค่รับรู้ตามความจริงแบบใจเย็นๆว่าของหกแล้วแค่นี้เลยครับขั้นตอนที่2สอนให้พวกเขาเก็บกวาดทำความสะอาดด้วยท่าทีที่เต็มไปด้วยความรักไม่ใช่อารมณ์โมโหฟาดงวงฟาดงาและขั้นตอนที่3อันนี้สำคัญสุดๆครับ move on ครับก้าวเดินต่อไปปล่อยผ่านไปเลยโดยไม่ต้องมานั่งบ่นหรือต่อว่าซ้ำซากการที่เราเปลี่ยนจากการทำโทษยาวๆมาเป็นการสอนด้วยความเข้าใจแบบนี้จะช่วยดับพายุอารมณ์จากเรื่องเล็กๆน้อยๆในแต่ละวันได้ชะงัดนักเลยแหละครับมาถึงส่วนที่2กันครับการลงมือปฏิบัติสำคัญกว่าทฤษฎีโดยเริ่มที่การควบคุมอารมณ์ของเราเองก่อนที่เราจะไปรื้อหาตำราจิตวิทยาหรือทฤษฎีการเลี้ยงลูกที่มันซับซ้อนมาอ่านสิ่งที่แหล่งข้อมูลพยายามขีดเส้นใต้เน้นๆเลยก็คือเริ่มต้นง่ายๆด้วยการควบคุมอารมณ์พื้นฐานของเราเองในบ้านให้ได้ก่อนครับเพราะต่อให้เรารู้ทฤษฎีสวยหรูแค่ไหนแต่ถ้ายังคุมอารมณ์ตัวเองไม่ได้ทฤษฎีพวกนั้นก็แทบไม่มีความหมายเลยครับมีประโยคทองคำประโยคนึงที่สรุปเรื่องนี้ได้เป๊ะมากเขาบอกว่า
เด็กเรียนรู้จากสิ่งที่เขาเห็นและสัมผัสมากกว่าแค่คำสอนโอ้โหประโยคนี้อธิบายได้เห็นภาพเลยครับไม่ว่าเราจะพร่ำบ่นหรือสอนด้วยคำพูดเป็นร้อยเป็นพันคำสิ่งที่เด็กๆจะจดจำและฝังลึกลงไปจริงๆคือการกระทำที่เขาเห็นด้วยตาและความรู้สึกที่เขาสัมผัสได้ในทุกๆวันครับดังนั้นการจะสร้างบ้านที่สงบและมั่นคงมันต้องอาศัยความเข้าใจและความอ่อนโยนในชีวิตประจำวันมากกว่าการมายืนเทศนาสั่งสอนกันอย่างเดียวครับและเพื่อเป็นการส่งท้ายการอธิบายในวันนี้ขอฝากคำถามสั้นๆแต่แอบสะกิดใจนิดนึงให้ทุกคนลองเอาไปคิดต่อกันดูนะครับหากเด็กๆคือกระจกเงาวันนี้พวกเรากำลังสะท้อนภาพอะไรให้พวกเขาเห็นอยู่ครับภาพของผู้ใหญ่ที่เกลี้ยกล่อมคุมตัวเองไม่ได้หรือภาพของคนที่สงบมีสติและอ่อนโยนลองเก็บคำถามนี้ไปทบทวนกันดูนะครับหวังว่าการเจาะลึกข้อมูลของเราในวันนี้จะเป็นประกายเล็กๆที่ช่วยสร้างบรรยากาศอบอุ่นและเพิ่มพลังงานบวกในบ้านของทุกท่านได้นะครับขอบคุณที่ติดตามรับฟังกันจนจบครับและพบกันใหม่ครับ